วัสดีค่ะวิดีโอสอนร้อยลูกปัดนะคะต่อจากพาร์ทที่แล้วนะคะที่ได้สอนทำส่วนของลำตัวไปนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่พาร์ท2มาทำส่วนที่เหลือนะคะอันนี้คือได้สอนทำไปแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะร้อยย้ายเอ็นนะคะหยิบเอ็นมา1เส้นร้อยไปทางขวา1เม็ดนะคะและเอ็นอีกเส้นหนึ่งร้อยไปทางซ้าย2เม็ดค่ะเอ็นทั้ง2เส้นก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะต่อไปเราจะใส่สีดำลงไปค่ะเม็ดใหญ่คือ6มิลนะคะเล็กก็คือ4มิลค่ะใส่จำนวนเม็ดให้ตรงตามวิดีโอแล้วก็ร้อยย้อนลงไป4เม็ดค่ะเราจะเว้นเม็ดบนสุดไว้นะคะเม็ดที่อยู่ด้านบนสุดเราจะไม่ร้อยนะคะร้อยย้อนลงไป4เม็ดแบบนี้นะแล้วก็ใช้เส้นเดิมนั่นแหละค่ะร้อยย้อนลงมาอีกนะคะสอดเอ็นข้ามลงมา2เม็ดนะคะเอ็นก็จะมาอยู่ตรงนี้นะให้เราใส่ลงไป5เม็ดค่ะแล้วก็ร้อยย้อนลงไปอีกค่ะลงไปเม็ดที่2นะคะเราจะเว้นเม็ดแรกบนสุดไว้นะเม็ดที่อยู่บนสุดเราจะไม่ร้อยนะคะย้อนเม็ดที่2ลงมาแล้วก็ใส่ลงไป3เม็ดค่ะจากนั้นให้เราร้อยย้อนลงไปด้านล่างค่ะจุดสีแดง4จุดเลยนะคะร้อยสอดเอ็นข้ามไปเลยนะคะทั้ง4เม็ดร้อยให้ถูกเม็ดนะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะต่อไปเส้นทางซ้ายเราก็จะทำเหมือนกันนะคะใส่สีดำเหมือนกับฝั่งขวาเลยค่ะแล้วก็ร้อยย้อนลงไปค่ะทั้ง4เม็ดเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็ร้อยสอดเอ็นไปอีกนะคะร้อยสอดเอ็นมา2เม็ดนะคะเราจะทำส่วนหูเหมือนกับฝั่งขวานะใส่ลงมา5เม็ดค่ะแล้วก็ทำเหมือนเดิมร้อยย้อนลงไปเม็ดที่2นะคะเม็ดบนสุดเราจะเว้นเอาไว้นะคะจากนั้นก็ใส่3เม็ดลงมานะคะแล้วก็ร้อยไปค่ะตามจุดสีแดงเลยนะทั้งหมด3เม็ดนะคะตอนนี้เอ็น2เส้นจะมาอยู่แบบนี้นะคะให้เราร้อยลงมาทั้ง2เส้นเลยค่ะร้อยลงมา1เม็ดจากนั้นเอ็น1เส้นร้อยไปทางซ้ายก่อน1เม็ดนะคะแล้วเอ็นอีกเส้นร้อยมาทางขวา1เม็ดค่ะเอ็นก็จะมาอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะให้เราใส่ทางซ้ายลงมาก่อน3เม็ดนะแล้วก็สวนเม็ดที่3ลงมาค่ะจากนั้นใช้เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1เม็ดนะคะแล้วก็ใส่ทางซ้ายค่ะ2เม็ดสวนเม็ดที่2ลงมาเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไปค่ะ2เม็ดนะคะจากนั้นค่ะใส่1เม็ดสวนลงมาค่ะด้านบนก็จะออกมาเป็น3เม็ดแบบนี้นะคะต่อไปให้เราร้อยเม็ดสีดำลงไปกับเอ็นทั้ง2เส้นเลยนะ
แล้วก็ดึงเอ็นมา1เส้นร้อยสอดเอ็นขึ้นไป1เม็ดค่ะเอ็นอีกเส้นก็ร้อยสอดเอ็นวนไปนะคะให้เอ็นมาอยู่ในเม็ดนี้แบบนี้นะคะส่วนหัวคือเสร็จหมดแล้วนะคะตอนนี้เอ็นทั้ง2เส้นเราก็จะร้อยเก็บเอ็นนะคะให้ร้อยซิกแซกไปทางไหนก็ได้นะคะทั้ง2เส้นเลยร้อยเก็บเอ็นให้เรียบร้อยแล้วก็ตัดทิ้งไปนะคะส่วนลำตัวและส่วนหัวได้มาหมดแล้วต่อไปเราจะทำส่วนขาทั้ง4ข้างค่ะที่วงกลมสีแดงนะหันมาด้านล่างหาตำแหน่งที่จะร้อยนะคะให้เราตัดเอ็นใหม่มา1เส้นแล้วก็ร้อยไปที่เม็ดที่จุดสีแดงนะคะให้เอ็นมาอยู่แบบนี้นะใส่ทางซ้ายลงมาก่อนค่ะ3เม็ดส่วนเม็ดที่3ลงมาค่ะขวาค่ะร้อยข้ามไป1เม็ดนะคะแล้วก็ใส่ซ้าย2ส่วนลงมาให้เป็น4นะคะเส้นทางขวาค่ะใส่1เม็ดลงมาก่อนแล้วก็ร้อยสอดเอ็นข้ามไปฝั่งตรงข้ามโน้นเลยนะคะที่จุดสีแดงนั่นนะจากนั้นเราก็ใส่1เม็ดส่วนลงมาค่ะฐานด้านบนมันก็จะเป็น3เม็ดนะคะต่อไปเราใส่ทางซ้ายลงมา3เม็ดส่วนเม็ดที่3นะคะเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไปค่ะ1เม็ดค่ะแล้วก็ใส่ทางซ้าย2เม็ดสวนลงมาค่ะขวาค่ะร้อยสอดเอ็นข้ามไป2เม็ดนะคะแล้วก็ใส่แค่1เม็ดค่ะสวนลงมาค่ะซ้ายใส่3สวนลงมาขวาร้อยสอดเอ็น1เม็ดนะคะแล้วก็ซ้ายใส่2ส่วนเม็ดที่2ลงมาค่ะขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป2เม็ดนะคะแล้วก็ใส่1เม็ดสวนลงมาค่ะต่อไปใส่3เม็ดทางซ้ายส่วนเม็ดที่3เหมือนเดิมแต่ตรงกลางจะเป็นสีดำนะขวาก็จะร้อยสอดเอ็นไป1ค่ะก็คือทำเป็นแท่งสามเหลี่ยมขึ้นไปแค่นั้นเองนะคะซ้ายใส่ดำและก็ครีม1เม็ดก็คือใส่2ส่วนลงมาจะมีสีดำด้วยนะคะทำเหมือนเดิมค่ะเส้นทางขวาร้อยข้ามไป2เม็ดนะคะแล้วก็ปิดท้ายด้วยสีดำ1เม็ดลงมาจับเอ็นเส้นทางขวาร้อยบนมาหาเอ็นเส้นทางซ้ายแล้วก็จับมัดแน่นๆเลยค่ะมัดเสร็จแล้วเราก็ร้อยเก็บเอ็นแค่นั้นเองนะคะมันจะเป็นแท่งสามเหลี่ยมขึ้นไปเป็นลายทำง่ายๆเลยนะคะเนี่ยค่ะก็จะได้ขามา1ข้างแล้วนะคะขาหน้า1ข้างต่อไปเราจะทำขาหน้าข้างที่2ฝั่งซ้ายหาตำแหน่งเม็ดที่เราจะร้อยค่ะก็คือเม็ดที่กระพริบสีแดงตรงนี้นะคะเราจะเริ่มจากเม็ดนี้ก่อนนะคะ
ใส่ทางซ้ายลงมา3 เม็ดค่ะขวาก็จะร้อยสอดเอ็นข้ามไป1 เม็ดนะคะแล้วก็ใส่ซ้าย2ค่ะสวนลงมาให้เป็น4นะคะขวาค่ะใส่เม็ดก่อน1 เม็ดนะคะอย่าเพิ่งสอดเอ็นนะคะใส่เม็ดเสร็จแล้วค่อยร้อยสอดเอ็นไปฝั่งตรงข้ามแล้วก็ใส่1 เม็ดสวนลงมาซ้ายใส่3สวนลงมา2สวนลงมาและ1ทำขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะให้เป็นแท่ง3 เหลี่ยมขึ้นมานะคะขาทั้ง4 ข้างก็คือทำเหมือนกันเลยนะคะร้อยให้เอ็นมาเจอกันแล้วก็จับมัดเลยค่ะแล้วก็ร้อยเก็บเอ็นให้เรียบร้อยทำเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะขาหน้าทั้ง2 ข้างทำเสร็จหมดแล้วนะคะต่อไปค่ะทำขาส่วนด้านหลังนะคะขาหลังทั้ง2 ข้างหาตำแหน่งที่เราจะร้อยนะคะก็คือเม็ดนี้นะคะที่จุดกระพริบสีแดงเม็ดนี้นะคะร้อยลงไปเราจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะคะใส่ทางซ้ายลงมาค่ะ4 เม็ดส่วนเม็ดที่4ค่ะขวาค่ะร้อยสอดเอ็นข้ามไป1 เม็ดนะคะจากนั้นใส่ทางซ้าย2 เม็ดส่วนลงมานะคะขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1 เม็ดค่ะร้อยให้ถูกเม็ดนะมันจะอยู่ใกล้ๆกับเอ็นเลยนะคะแล้วใช้เส้นทางขวาใส่ลงไป1 เม็ดแล้วก็ร้อยสอดเอ็นไปฝั่งตรงข้าม2 เม็ดนะคะแล้วก็ใส่แค่1 เม็ดสวนลงมาค่ะข้างบนจะเป็น3 เม็ดนะคะต่อไปเราก็จะขึ้นเป็นแท่ง3 เหลี่ยมขึ้นไปเรื่อยๆวิธีทำเหมือนกันเลยค่ะเหมือนกับขาหน้าที่เราทำเมื่อกี้นะมัดให้แน่นๆแล้วก็ร้อยเก็บเอ็นนะคะเราจะร้อยเก็บเอ็นแล้วเราก็ตัดเอ็นเส้นใหม่มาทำอย่างนี้จะง่ายกว่านะคะเอ็น2 เส้นนี้เราก็ร้อยซิกแซกไปมานะคะเก็บเอ็นให้เรียบร้อยนะคะแล้วเราก็ตัดเอ็นเส้นใหม่มาเพื่อไปทำขาด้านหลังอีกข้างนะคะหาตำแหน่งที่จะทำขาอีกข้างค่ะตรงจุดกระพริบสีแดงนี้เลยนะคะขึ้นต้นให้ถูกเม็ดนะคะร้อยขึ้นไปแล้วก็ใส่3 เม็ดทางซ้ายสวนลงมาค่ะขวาก็จะร้อยสอดเอ็นไป1ซ้ายใส่3แล้วก็สวน2 เม็ดลงมานะคะตรงนี้
เส้นทางขวาใส่1เม็ดก่อนนะคะแล้วก็ร้อยสอดเอ็นไปที่เม็ดกระพริบสีแดง2เม็ดนี้นะคะจากนั้นก็ใส่1เม็ดสวนลงมาค่ะแล้วก็ทำขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะทำเป็นแท่งสามเหลี่ยมเหมือนกันเลยนะคะใส่สีดำที่แถวสุดท้ายนะคะปกติเราจะใช้วิธีมัดก็ได้หรือมีอีกวิธีก็คือทำแบบนี้นะใส่สีดำลงมาใช้เส้นฝั่งซ้ายค่ะร้อยย้อนลงไปที่สีดำแล้วไปคล้องกับเส้นฝั่งขวานะคะอันนี้ก็เป็นอีกวิธีที่ทำให้ลายแน่นขึ้นนะอาจจะร้อยย้ายเอ็นขึ้นมาหรือตัดเอ็นเส้นใหม่ก็ได้นะคะให้เอ็นอยู่ให้ถูกตำแหน่งนะคะคือเราจะทำส่วนหางนะคะใส่ลงมา3เม็ดค่ะร้อยย้อนลงไปที่เม็ดที่2ค่ะเว้นเม็ดด้านบนสุดไว้นะคะแล้วก็ใส่ลงมา1เม็ดค่ะร้อยย้อนไปที่เม็ดด้านล่างที่จุดกระพริบสีดำนะคะก็คือทำส่วนหางค่ะทำง่ายๆเลยนะคะจากนั้นเราก็ร้อยเก็บเอ็นนะคะอันนี้จะร้อยไปหาเอ็นอีกเส้นนะคะแล้วก็จับมัดเลยค่ะพอมัดให้แน่นๆแล้วก็ร้อยเก็บเอ็นเลยค่ะตอนนี้คือเสร็จสมบูรณ์แล้วเราจะไม่ใส่เม็ดแล้วนะคะเราจะมาใส่กระดิ่งนะคะให้ตัดเอ็นเส้นใหม่มาร้อยสีดำลงไป15เม็ดนะคะให้กระดิ่งอยู่ตรงกลางนะเราจะไปคล้องแล้วก็มัดให้แน่นๆนะคะแล้วก็ร้อยย้อนไปค่ะร้อยเก็บเอ็นนะคะเอ็นเส้นหนึ่งร้อยย้อนลงมาอีกเส้นหนึ่งร้อยย้อนขึ้นไปแล้วก็ตัดทิ้งเลยค่ะได้แล้วค่ะทำง่ายๆนะคะถ้าเราอยากทำส่วนเขาให้มันยาวขึ้นแบบนี้เราก็แค่ใส่เม็ดเพิ่มขึ้นมานะคะไล่จากเม็ดใหญ่ไปหาเม็ดเล็กนะคะวิดีโอจบแล้วค่ะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ